มีแป๊บซี่ เอาแป๊บซี่สวัสดีค่ะจังกลากระเด็นพี่ มาใช้โป้ก่อนไหมจ้า อันนี้กำลังผัดอะไรอยู่ ผัดวุ้นเส้นค่ะ ผัดวุ้นเส้น
โอนจ่ายได้ไหมพี่
หน่อย